สมกับอะไรลูกผสมกับแมงหวีตัวสั้นปีกดำเอาตัวสั้นปีกดำเนี่ยสบายแฮเหมือนเล่นแชร์ทั้งประเทศคือพี่ทราบคราวนี้ข้อนี้เราต้องคิดเป็น4กรณีคือไอ้จุดตรงนี้เราไม่ทราบเราก็เลยต้องคิดเป็น4กรณีกรณีที่1ก็คิดเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่คือเด่นทั้งหมดกรณีที่2เป็น A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B ใหญ่กรณีที่3เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B เล็กและกรณีสุดท้ายเป็นเฮเทโรไซกัสทั้งหมดนึกภาพออกไหมคือในเมื่อตรงนี้เราไม่ทราบแล้วโจทย์ก็พูดขึ้นมาแบบไม่พูดอะไรเลยพูดขึ้นมาลอยๆนะครับน้องต้องกำหนดเป็น4กรณีพอพี่กำหนดเป็น4กรณีทั้งหมดพี่เอามาผสมจีโนไทป์ของลูกที่ได้ก็จะมี4แบบฟังนะก็จะเป็นยอทคือยาวเทายอดอคือยาวดำสอทอสั้นเทาแล้วก็สอดอสั้นดำแล้วก็จะคิดสัดส่วนออกมาคราวนี้ถ้าน้องพี่คิดให้ดูตัวแรกตัวเดียวแล้วกันตัวแรกตัวเดียวเนี่ยพี่ก็คิดแยกก็เป็น A ใหญ่ A ใหญ่คูณ A เล็ก A เล็กกับ B ใหญ่ B ใหญ่คูณ B เล็ก B เล็กอันเนี้ยยาวหมดถูกป่ะในขณะที่อันเนี้ยดำหมดทั้งหมดจะเป็นยาวหมดดำหมดเพราะฉะนั้นจะไม่มีตัวอื่นเลยจะเป็นโทษครับดำมันด้อยเนี่ยเทาหมดเพราะฉะนั้นพี่จะเรียกว่าทั้งหมดเป็นยาวเทาหมดพี่จึงได้สัดส่วนพี่จะเขียนอย่างนี้นะ1 0 0 0หมายความว่าอะไรทั้งหมดเป็นยาวเทาหมดก็คือมี1ส่วนที่เหลือมันไม่มีเลยถ้าเป็นตัวที่2พี่คิดให้น้องแล้วนะถ้าเป็นตัวที่2จะได้เป็น1100ถ้าเป็นตัวที่3จะได้เป็นตัวนี้ก็คือมันจะเป็นยาวหมดตัวนี้1100ครับแต่ตัวบนไม่ใช่โทษทีตัวบนครึ่งหนึ่งจะเป็นยาวครึ่งหนึ่งจะเป็นเทาตัวบนจะเป็น1010แล้วถ้าเป็นตัวล่างจะเป็น1111เพราะฉะนั้นฟังนะโจทย์ข้อนี้เวลาคิดเนี่ยต้องคิดนานคือเนื่องจากโจทย์ไม่กำหนดจีโนไทป์ของไอตัวยาวเทามาเราก็ต้องคิดเองนะว่ามันเป็นแบบไหนได้บ้างและน้องก็ต้องลิสต์ออกมาว่ามันเป็น4แบบคราวนี้พอคิดออกมาเนี่ยโจทย์ข้อนี้ก็บอกว่ามีลูกทั้งหมด48ตัวเพราะฉะนั้นถ้าทั้งหมดคือ48ตัวถ้าเป็นกรณีที่1ก็ต้องเป็นสัดส่วน48000นึกออกป่ะถ้าเป็นกรณีที่1จะตอบ48000ถ้าเป็นกรณีที่2จะตอบ240ถ้าเป็นกรณีที่3จะตอบ2400และถ้าเป็นกรณีที่4จะตอบ12ก็คือ1111ก็ต้องหาร4ให้เท่ากันคราวนี้โจทย์ข้อนี้บอกว่าอะไรอ่านโจทย์นะมียาวเทา26ตัวเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้บอกมียาวเทา26ตัวก็คือบอกว่ามีตัวแรกประมาณ26ก็คือจะต้องเป็นไม่ตัวนี้ก็ตัวนี้นึกภาพบอกว่าและโจทย์ก็เลยมาถามว่าจะมีสั้นดำกี่ตัวซึ่งมันมี2กรณีคือเป็นกรณีนี้ก็ได้กรณีนี้ก็ได้ซึ่งสั้นดำตัวนี้มันเป็นเลข0ทั้งหมดจริงไหมครับมันไม่ควรจะเกิดสั้นดำนะครับถูกป่ะเพราะโจทย์บอกว่ายาวเทามี26พี่บอกว่า26โอเค24ใกล้เคียงกันเอาตรงนี้สั้นดำมันไม่ควรเกิดถูกไหมครับข้อนี้ไม่ควรเกิดครับควรจะตอบ0แว0ไม่รู้ข้อนี้พี่บอกได้เลยนะครับข้อนี้ไม่มีคำตอบถ้าโจทย์กำหนดลักษณะนี้มา
และน้องฟังนะถ้าพี่เปลี่ยนตัวเลขตัวนี้เป็นพี่เปลี่ยนตัวเลขนะถ้ามียาวเทา12ตัวถ้ามียาวเทา12ตัวน้องจะคิดถึงตัวไหนคิดถึงกรณีล่างใช่ไหมจะตอบสั้นดำประมาณกี่ตัว12ถ้าเปลี่ยนตัวเลขที่เป็น12ข้อนี้พี่จะตอบ13และเฉลยที่เขาเฉลยออกมาเขาเฉลยข้อ1ครับคราวนี้มาดูข้อสุดท้ายครับข้อสุดท้ายนี่เป็นข้อที่พี่เคยเอาไว้คราวที่แล้วข้อนี้เป็นลักษณะที่เราเรียกว่าเป็นอีพิสตาซิสก็คือเป็นยีนหนึ่งมีผลต่อยีนหนึ่งข้อนี้พี่จะไปเร็วนิดนึงนะครับเพราะคราวที่แล้วน้องสามารถดาวน์โหลดได้นะครับดูที่เว็บไซต์ที่ปรากฏขึ้นด้านล่างที่เป็นเว็บไซต์ที่จะไปดาวน์โหลดของเก่านะครับเดี๋ยวทางทีมงานจะขึ้นมาเป็นเว็บไซต์ที่ปรากฏเราจะไปดาวน์โหลดของเก่าได้น้องสามารถดูได้เลยโอเคไหมครับข้อนี้เป็นอีพิสตาซิสซึ่งอีพิสตาซิสนั้นเนี่ยลักษณะของยีนจะมี4แบบก็คือเป็นเด่นทั้งหมดเด่นตัวหนึ่งด้อยตัวหนึ่งด้อยตัวหนึ่งเด่นตัวหนึ่งแล้วก็ด้อยทั้งหมดตามปกติมันควรจะได้4อันควรจะมี4อันนะครับก็คือจะมีเขียวเข้มเมล็ดกลมเขียวเข้มเมล็ดย่นเขียวอ่อนเมล็ดกลมแล้วก็เขียวอ่อนเมล็ดย่นตามปกติควรจะมี4อันแต่ข้อนี้โจทย์บอกว่าเป็นอีพิสตาซิสชนิดรีเซสซีฟก็คือยีนด้อยของ A กำหนด B หรือควบคุม B แปลว่าอะไรแปลว่าถ้า B ด้อย A จะเป็นเด่นไม่ได้เหมือนกับว่า B น่ะมันเป็นยีนที่มีอิทธิพลสูงสุดถ้าเมื่อใดก็ตามที่ B เป็นด้อย B จะสั่ง A ซึ่งเป็นเด่นให้ด้อยตามดังนั้นอีพิสตาซิสที่ออกมาข้อนี้เป็นเข้มกลมจริงเป็นอ่อนกลมจริงเป็นอ่อนย่นจริงแต่ในกรณีของเข้มย่นจะไม่เกิดขึ้นเนื่องจากเข้มย่นซึ่งตัว B ซึ่งตัว A ฟังนะซึ่งตัวยีนด้อยของ A เพราะฉะนั้น A เป็นตัวกำหนดเพราะฉะนั้นตัวนี้จะไม่เกิดขึ้นโทษฮะพี่ไปดูเป็นตัว B ตัวนี้เกิดได้แต่ตัวนี้จะไม่เกิดขึ้นโอเคป่ะอ่อนเรียบจะไม่เกิดขึ้นเนื่องจาก A เป็นตัวด้อยจะไปกำหนด B เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัวนี้ไม่เกิดขึ้นคืออ่อนเขียวอ่อนเมล็ดกลมหรือเมล็ดเรียบเพราะฉะนั้นตัวที่ไม่เกิดขึ้นคือข้อ2ครับข้อที่พี่เคยเฉลยไปคราวที่แล้วนะครับเรามาดูว่า11ข้อที่เราเฉลยไปทั้งหมดเราได้ความรู้อะไรบ้างเป็นช่วงสุดท้ายนะครับ1 นาทีกฎเมนเดลมีกี่ข้อครับจะเป็นตามกฎเมนเดลได้กฎข้อที่1คิดถึงยีนเดียวกฎข้อที่2คิด2ยีนใช่ไหมครับกฎข้อที่1และกฎข้อที่2เป็นไปตามการแบ่งเซลล์ในระยะไมโอซิส1และถ้าเป็นไปตามกฎข้อที่2ยีน2ยีนต้องเป็นอิสระต่อกันคืออยู่บนคนละโครโมโซมและเราก็ทำให้น้องเห็นทั้ง11ข้อซึ่งเป็นข้อสอบใหม่ๆนะครับซึ่งข้อสอบผิดพลาดหลายข้อเหมือนกันเพราะฉะนั้นพี่ขอขอบคุณที่น้องให้ความสนใจกับพี่และหวังว่าชาวกระบี่จะมีโอกาสได้ต้อนรับพี่อีกครั้งและขอฝากเป็นคำสุดท้ายว่าปัญญาย่อมเกิดจากการใช้งานสวัสดีครับ